มาค่ะทุกคนค่ะเติมพลังอาหารเช้าด้วยกันค่ะอาหารเช้าก็จะกินประมาณนี้ล่ะจ้าข้าวสวยบ้างข้าวเหนียวบ้างวันนี้นึ่งข้าวเหนียว2กล่องน้อยๆนี่เลยจ้ะเวลาเหลือก็อุ่นเช้าอุ่นแรงค่ะข้าวเหนียวนะคะแห้งอุ่นแห้งแซ่บเนาะค่ะพร่าหมูค่ะมีหมูหน่อยนึงก็ได้พร่าหมูว่าไม่ลำตกนะคะหมากลิ้นไม้ลิ้นฟ้าก็แช่แข็งไว้นะคะซื้อมาลูกหนึ่งก็หั่นไว้ก็พอได้กินอยู่ค่ะผักข้าวตองแตงกวาค่ะปลานะคะปลาย่างหม้ออบแอร์ไฟหม้อไร้น้ำมันนี่แหละค่ะเติมพลังนะคะกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินกินแล้วก็ทำงานทำการเสร็จก็นั่งคุยกันต่อนะคะทุกคนค่ะมาแซ่บมานัวด้วยกันกับตัวโต้นะคะสวัสดีจ้าพบกับช่องเดย์ไทยสปายฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุขวันเดียจ้าเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะมาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วจอยจอยช่วงมอมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้ามีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้กันฟังเหมือนเก่าเหมือนเคยนะคะ11โมงเช้าแล้วเพิ่งกินข้าวเช้าเสร็จเมื่อกี้นะคะอาหารก็อาหารอีสานหน่อยนึงค่ะมื้อนี้ค่ะปิ้งปลานะคะปิ้งปลาย่างปลาใส่หม้อแอร์ฟรายแล้วก็พร่าหมูนะคะนึ่งข้าว2กล่องเลยทีเดียวนะคะสลับปรับเปลี่ยนไปอาหารการกินไทยบ้างอีสานบ้างโตโต้จะกินประมาณนี้ช่วงเช้านะคะเช้านี้ก็11โมงเช้าขึ้นมาแล้วอากาศก็20ต้นๆแล้วค่ะได้ใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นกันนิดนึงดีใจกับอากาศกำลังดีขึ้นเรื่อยๆเขียวสดชื่นต้นมงต้นไม้ดอกไม้นะคะพูดจบเสร็จก็จะให้ชมระเบียงบ้านหน่อยนึงโต้ก็ดอกไม้กับอะไรมาปลูกระเบียงบ้านก็กำลังมีสีสันนะคะหลังจากนั้นก็จะพาแฟนลงไปเดินหน่อยนึงก็จะพากันจะพาชมวิวทิวทัศน์ถนนหนทางบ้านเรือนประชาชนไปด้วยกันหน่อยนึงหลังจากพูดคุยกันแล้วเนาะค่ะสำหรับแฟนโต้เองก็ทำงานช่วงนี้บางอาทิตย์ก็3วันบางอาทิตย์ก็4วันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้แกก็ไปทำงานแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะสุขสันต์วันหวยออกตอนเช้าวุ่นวายตอนบ่ายตื่นเต้นตกตอนเย็นได้กินมาม่าหมูกระทะหรือว่าชาบูคะถ้าโชคดีหน่อยคนไม่ถูกหวยรวยเบอร์ก็ยังเหลือปลากระป๋องก็ดีไม่เหลือก็มีไข่ก็ยังดีเนาะค่ะสำหรับตัวโต้เองก็พอได้ลุ้นกับเขาไปงวดละ4,500พอเสี่ยงดวงไปตลอดทางพี่สาวหลานสาวนู่นแหละขายทางบ้านนอกเราร้อยเอ็ดนู่นแหละค่ะบ่ถือจักเทียโชคบ่ดีดอกค่ะเงินเงื้อบ่ออกบ่ได้น้ำเพิ่นดอกเงินอย่างตายบ่ออกบ่ได้ดอกค่ะเงินเทวดาเงินเสียงเงินดวงอะไรย่ายยากค่ะแฟนตัวโตเองจะบอกว่าเธอโชคดีในความรักเธอโชคดีในการหาเงินหาทองเรื่องฟงเรื่องแฟนเรื่องการทำมาหากินเมืองนอกแล้วเธอไม่ได้โชคจากลอตเตอรี่หรอกแกว่านะคะแต่เราก็อยากจะเสี่ยงอยากจะลุ้นนะคะพอได้ตื่นเต้นนิดหนึ่งนะคะขาสีฟ้าเกเรงวดใดกับงวดนั่นพี่น้องเอ้ยจมนิดหนึ่งนะคะแล้วมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังคะเมื่อวานนะคะแฟนตัวเองนะคะนินทาสามีหน่อยนึงเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะคะเพราะเราไม่ชอบนินทานะคะแฟนเก่าเขาโทรมานะคะแต่ก่อนเขาใหญ่ก็เคยมีแฟนนะคะมีแฟนฝรั่งด้วยกันนี่แหละค่ะอยู่กันมา8ปีก็มีปัญหากันเลิกลากันเพราะแฟนเขาไปมีแฟนใหม่อะไรใหม่เขาอยากจะออกไปข้างนอกเขาก็เลิกลากันนะคะแต่สำหรับบ้านตรงนี้แกก็เคลียร์กันอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทุกวันนี้เป็นของแกคนเดียวนะคะแล้วนิดนึงก็ของเราด้วยอยู่หรอกค่ะเพราะได้จดทะเบียนสมรสทำพินัยกรรมอะไรกันเรียบร้อยสำหรับบ้านตรงนี้นะคะเขาโทรมานะคะเก่าก็คือเก่าใหม่ก็คือใหม่เราไม่เป็นไรนะคะทางฝรั่งสำหรับแฟนเก่าเมียเก่าลูกเก่าถึงจะเลิกลากันไปแล้วเขาก็ถ้าตกลงกันด้วยดีถ้าไม่ได้ทะเลาะกันจริงๆเขาก็ยังเจอกันได้มาดื่มกาแฟกันได้ไปเที่ยวด้วยกันได้บางครั้งในนามว่าเป็นเพื่อนฝูงกันนะคะเมื่อวันเกิดในหลวงที่ผ่านมาเดือนเมษานี่ค่ะงานคอนเสิร์ตงานเลี้ยงอะไรทั่วเมืองพวกโตโต้ก็ได้เจอเขาอยู่นะคะ
แฟนเก่าของไอ้สามีตัวเองนี่อายุเดี๋ยวนี้ก็55ปีค่ะรุ่นน้องแกอยู่เป็นรุ่นน้องอายุน้อยกว่าพ่อใหญ่อยู่10ปีนะคะก็เจอกันก็ทักทายชนแก้วชนอะไรกันอยู่ก็ธรรมดาค่ะแต่บางครั้งเราในความที่เห็นแฟนกลุ่มแฟนเก่าเขาเราก็อาจจะตื่นเต้นนิดนึงอยู่นะคะใจเต้นนะคะก็โอเคอยู่แต่ช่วงนึงเขาก็เคยมานั่งดื่มกาแฟที่ระเบียงบ้านที่บ้านอยู่นะคะเราก็ไม่ว่าหรอกค่ะเก่าก็คือเก่าใหม่ก็คือใหม่เราก็คิดไปแล้วกันว่าถ้าเลือกลากันด้วยดีเหมือนเรานะคะอดีตใครก็มีอดีตนะคะเราก็ยังเคยมีแฟนคนไทยมีแฟนฝรั่งมีแฟนคนอื่นมานะคะกว่าจะมาเจอเขาถ้าเราไม่ได้ยุ่งได้ยากกับสิ่งที่ผ่านมาเกินไปนะคะตกลงกันได้แล้วก็จบไปด้วยดีถ้าไปเจอกันก็ฮัลโหลกันหรือว่าสวัสดีทักทายกันได้ทางบ้านเราก็เหมือนกันแกก็เลยเห็นแฟนเก่าโทรมาเราก็ดูโอ้เกิดอะไรขึ้นอยากจะไปรู้สึกว่าเศร้าๆเกิดอะไรขึ้นเราก็ถามข่าวกันเนาะค่ะแฟนตัวบอกว่าเขาโทรมาเขาบอกว่าแม่เขาเสียอย่างเขาเคยคบเคยอยู่กันมา8ปีนะคะเขาก็รู้จักพ่อแม่กันเนาะค่ะเราก็เข้าใจแม่เขาเสียก็จะจัดงานศพจะมีการฝังพิธีอะไรของฝรั่งนี่แหละค่ะที่สุสานเมืองใกล้ๆกันนี่แหละค่ะแกก็อยากจะไปเพราะว่าเขาโทรมาเชิญแต่เราไม่รู้จักเขาเราก็คงไม่ไปรู้จักเผินๆแบบนี้โต้ก็ออกตัวไว้ก่อนเลยบอกว่าแต่ฉันไม่ไปหรอกนะถ้าเธอจะไปเธอก็ไปคนเดียวไม่เป็นไรหรอกวันเสาร์เธอก็ไปแล้วกันไปงานฝังงานอะไรเขาดื่มกาแฟอะไรกับเขาเลิกจบสิ้นตรงนู้นไปอะไรญาติพี่น้องของเขาเลิกเธอก็รู้จักเขาอยู่บ้างก็ไปในฐานะเพื่อนกันช่วงหนึ่งไงแฟนเขาก็ไปมีแฟนใหม่เรียบร้อยแต่ทุกวันนี้ก็ได้ยินว่าโสดอีกแล้วนะคะถ้าใครเคยติดตามคลิปโตโต้แต่ก่อนนะคะก็จะรู้สำหรับเรื่องแฟนเก่าคนไทยของโตโต้ก็ชื่อคลิปก็อะไรนะคะหลงผัวไทยจนแทบคิดสั้นคิดฆ่าตัวตายนั่นก็เป็นคลิปที่โตโต้พูดถึงแฟนคนไทยของตัวเองให้ฟังนะคะแล้วก็คลิปช่วงหนึ่งที่แฟนเก่าของไอ้สามีโตโต้เองอยากจะไปเที่ยวด้วยก็เคยพูดอยู่ค่ะนะคะแต่ก็ช่วงพักหลังมาเขาก็ไม่ได้มาวุ่นวายไม่ได้อะไรมากนะคะแต่นี่ได้ยินว่าแม่เขาเสียเขาอยากให้แฟนเราไปร่วมงานไปอะไรเราไปเขาไปค่ะเก่าก็คือเก่าใหม่ก็คือใหม่เราก็ไม่ได้ว่ากันนะคะจริงๆแล้วครอบครัวฟังทางสามีโตเองนี่เขาก็อยากให้แฟนโตทุกวันนี้นะสามีโตเองเขาก็อยากให้ได้แฟนฝรั่งด้วยกันนี่แหละค่ะแฟนฮอลแลนด์ด้วยกันนี่แหละมันถึงง่ายการไปมาหาสู่การไปเจอพ่อแม่พี่น้องภาษาเขามันได้มันคุยกันสนุกไงแต่พอมาเจอเรามาเป็นแฟนทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการปรับตัวการเรียนรู้ของเรานะครับแฟนเขาก็ให้โอกาสเราแล้วก็ญาติพี่น้องเขาก็ไม่ได้ว่าเพราะว่าสังคมฝรั่งบางครั้งก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตเขาก็ไม่ได้จำกัดจำเขตอะไรกันมากนี่แหละค่ะก็เลยมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะครับแฟนเก่าโทรมาอยากให้สามีโตไปร่วมงานศพแม่อะไรแม่ก็ไปก็ไปเก่าก็คือเก่าใหม่ก็คือใหม่ทุกคนก็มีอดีตเราก็คิดในมุมมองที่ดีเนาะค่ะไม่ได้ว่ากันนะคะนี่แหละค่ะเดี๋ยวอีกหน่อยจะลงบ้านไปเดินเที่ยวก็เที่ยวด้วยกันนะคะจนจบคลิปไปเลยนะคะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมีอะไรก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะเดินเหินข้างนอกบ้างวิวทิวทัศน์เมืองอะไรต่างๆบ้างเห็นอะไรสวยงามก็สลับปรับเปลี่ยนกันไปในช่องของตัวเองยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้าขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะบ๊ายบายค่ะนี่แหละค่ะดอกไม้ที่ไปซื้อกันมาก็ปลูกเรียบร้อยแล้วจ้าชมสวนน้อยของอีนางที่มีพริกมีผักข้าวตองมีผักสลัดหน่อยนึงนะคะดาวเรืองก็ได้มาเหมือนกันค่ะปลูกแล้วเรียบร้อยนะคะต้นหนึ่งก็ปลูกตรงนี้นะจ๊ะทุกคนค่ะแล้วก็ดอกไม้แล้วก็ดอกไม้ตรงนี้ค่ะนี่ค่ะใบไม้ผลิเรียบร้อยแล้วก็เขียวเฉียวถนนหนทางนะคะI dare you to fix me I'm crossing the line again
falling on my knees. No stranger to pain, it's never ending, it's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid, if I let go of this pain, am I complacently betrayed? There's no air left to breathe. Dun, dun, dun. I'm drowning. Vultures are circling me around it. I need to fight, I know. It's just so hard to let it go. Dun, ไปเลย, shine dun, a light dun, I can see. Dun, dun, dun.อยากออกกำลังกายกับทุกคนอยากให้เราพาเดินวันละชั่วโมงนะครับครับร่างกายเดินกินลมชมวิวกันไปครับ Admit that I'm afraid, if I let go of this rage, am I complacently betrayedSomething I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, oh, admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complacently betrayed? My heartMy love, my life, the price, it's hard.